silent, 'cause it's silent. In your head, zombie, zombie, zombie. ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเรื่องของเนเน่รอยัลเด็กสาวภูเก็ตวัย 16 บนเวทีอเมริกาก็อตทาเลนต์เธอผ่านรอบตัดตัวเข้ารอบแสดงสดมีคลิปปล่อยออกมาบอกว่าในค่ำคืนนั้นมีชื่อคนดังระดับโลกอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาในรอบตัดตัวด้วยนั่นคือมิสเตอร์บีสต์ยูทูบเบอร์ที่มีคนติดตามมากที่สุดในโลกและเขาเป็นคนฝากคำแนะนำให้ผู้เข้าแข่งขันก่อนขึ้นเวทีจริงเขามาถึงตัวเนเน่จริงไหมและเขาพูดอะไรกันแน่ผมจะไล่เรียงให้ฟังครับเริ่มจากในบันทึกการออกอากาศตอนรอบตัดตัวคืนวันที่ 11 สิงหาคมเว็บไซต์ข่าวบันเทิงสายรายการประกวดอย่าง Entertainment Now รายงานว่าฮาวิแมนเดลเดินเข้ามาแล้วมิสเตอร์บีสต์อยู่ในสายโทรศัพท์กับฮาวิจากนั้นเขาก็ให้คำแนะนำกับผู้เข้าแข่งขันก่อนถึงช่วงเวลาสำคัญและจดแค่นั้นแล้วทำไมชื่อนี้ถึงโผล่มาในรายการต้องเล่าก่อนว่ามิสเตอร์บีสต์ชื่อจริงเจมส์โดนัลสันอายุ 28 เขาคือคนที่ทั้งวงการคอนเทนต์ยอมรับว่าเข้าใจพฤติกรรมนิ้วโป้งของคนดูมากที่สุดคนหนึ่งคือเข้าใจว่านิ้วคนดูจะปัดหนีตอนวินาทีที่เท่าไหร่และเขาเองก็มีรายการแข่งขันชิงเงินรางวัลของตัวเองอยู่บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งด้วยเพราะฉะนั้นการที่รายการประกวดที่มีอายุ 21 ซีซั่นหยิบโทรศัพท์โทรหาคนแบบนี้มันจริงไม่ใช่แค่มุกสนุกๆมันคือสัญญาณบางอย่างการที่คำแนะนำเน้นไปทางทำยังไงให้คนดูไม่กดหนีมันสะท้อนการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของรายการในการปั้นเนเน่จากเด็กเก่งดนตรีให้กลายเป็นคอนเทนต์ระดับโลกยังไงคือสมัยก่อนรายการประกวดวัดผลกันที่เรตติ้งจอทีวีใครนั่งดูอยู่หน้าจอตอน3 ทุ่มบ้างแต่ทุกวันนี้เงินและอิทธิพลจริงๆมันไปอยู่ที่คลิปสั้นบนมือถือที่คนดู10 วิแล้วตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือปัดทิ้งรายการเลือกปล่อยคลิปเพลง Hysteria ของเนเน่ลง YouTube ก่อนออกอากาศจริงตั้ง3 วันนั่นคือรายการยอมทิ้งความเซอร์ไพรส์บนจอทีวีเพื่อแลกกับยอดวิวบนมือถือซึ่งมันขัดกับตำราเดิมของทีวีโดยสิ้นเชิงมีความเป็นไปได้สูงว่าการเอาเสียงของคนที่เก่งที่สุดเรื่องคลิปสั้นมาพูดกับผู้เข้าแข่งขันคือการบอกไกลๆว่าหนูไม่ได้แข่งกับคนอีก10 คนบนเวทีนะหนูกำลังแข่งกับนิ้วโป้งของคนทั้งโลกและเนเน่คือคนที่ได้เปรียบที่สุดในโจทย์ใหม่นี้โดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะการแสดงของเธอมันมีของครบใน3 วินาทีแรกคือเสียงกีตาร์ที่แตกพร่าหน้าเด็กที่ขัดกับเสียงที่ออกมาและภาพผมสะบัด3 อย่างนี้ทำงานได้แม้ปิดเสียงดูในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันสายอื่นเช่นนักเรียนเสียงหรือนักมายากลต้องใช้เวลาปูก่อนถึงจะเก็ตมุกคำแนะนำเรื่องการตรึงคนดูจึงเป็นคุณกับเนเน่มากกว่าเป็นโทษมาที่เรื่องยอดวิวกับความได้เปรียบในการโหวตของเดิมเรารู้กันแล้วว่าคลิปออดิชั่นเพลงซอมบี้ของเนเน่คือคลิปที่คนดูมากที่สุดของซีซั่นคลิปออดิชั่นของเธอบนช่องทางการยูทูบมียอดราว 11 ล้านวิวในขณะที่คลิปออดิชั่นอันดับ 2 ของซีซั่นเดียวกันซึ่งเป็นชุดหุ่นยนต์เต้นจากค่าย Unitry อยู่ที่ราว 4.6 ล้านวิวห่างกันเกือบ 7 ล้านวิวส่วนคลิปที่เหลือของซีซั่นส่วนใหญ่วนอยู่แถว 2 ล้านขณะที่คลิปเพลง Hysteria ที่เคยทำ 1 ล้านวิวใน 14 ชั่วโมงตอนนี้ขยับขึ้นไปเกิน 2.6 ล้านวิวกดไลค์เกิน 170,000ในประวัติศาสตร์ของรายการนี้มีบทเรียนอยู่ย้อนไปซีซั่น 19 ปีคศ 2024 มีเด็กหญิงจากอินเดียชื่อมายานีลกันตันอายุแค่ 10 ขวบเล่นเพลงของวงเมทัลระดับตำนานจนไซมอนคาร์เวลยกให้เป็นเทพีร็อกคลิปเธอไปทั่วโลกเหมือนกันเป๊ะแต่พอเข้ารอบแสดงสดจริงเธอไปหยุดอยู่แค่รอบก่อนรองชนะเลิศตกก่อนถึงรอบรองด้วยซ้ำส่วนซีซั่น 20 ก็มีเด็กชายชาวนิวยอร์กชื่อเบเมลนิกเวอร์โกลิโนอายุ 10 ขวบเล่นกีตาร์เดือดมากไปได้ถึงรอบรองแล้วก็จบแค่นั้นเพราะยอดวิวกับยอดโหวตมันคนละกระเป๋ากันยอดวิวคือคนทั้งโลกยอดโหวตคือคนอเมริกันกับเปอร์โตริโกเท่านั้นกดได้10 ครั้งต่อการแสดงต่อช่องทางคนไทย3 ล้านคนที่ตามเธออยู่กดไม่ได้สัก1 เสียงเพราะฉะนั้น11 ล้านวิวแปลงเป็นคะแนนได้จริงแค่เศษเสี้ยวมันช่วยได้แค่ในแง่ทำให้ชื่อเธอเป็นชื่อที่คนอเมริกันจำได้ก่อนคนอื่นซึ่งก็สำคัญเพราะเวลาคนดูมีสิทธิ์กด10 ครั้งเข้ามักกดให้คนที่เขาจำหน้าได้ตั้งแต่ก่อนเปิดรายการแต่มันไม่ใช่หลักประกันยอดวิวช่วยให้เธอยืนอยู่แถวหน้าของแถวแต่ไม่ได้แปลว่ามีคนถือบัตรคิวให้เธอครับมาที่เรื่องแดเนียล อัลวาเรสชายที่นั่งรถเข็นคนนั้นผ่านหรือตกล่าสุดรายงานของทีวีอินไซเดอร์ระบุชื่อกลุ่มของโฮวี่ที่ได้ไปต่อไว้ครบ4 ชื่อคือเนเน่รอยัลคริสโซซาแดเนียล อัลวาเรสและคู่เบิร์ดแอนด์ไบรอนครับ4 ชื่อไม่ใช่3 ชื่อเพราะฉะนั้นข้อมูลชุดแรกที่บอกว่าแดเนียลตกรอบนั้นล่าสุดมีรายงานอีกด้านที่ระบุว่าเขาได้ไปต่อเวลาแสดงในรอบสดต้องบอกก่อนว่ารอบออดิชั่นซีซั่นนี้ให้เวลาราว2 นาทีส่วนรอบแสดงสดรายการนี้ใช้มาตรฐาน90 วินาทีมาโดยตลอดในหลายซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งของซีซั่น21ยังต้องรอดูคืนวันที่ 18 สิงหาคมอีกทีทีนี้เพลงร็อกทั้งโลกมันถูกออกแบบบนโครงเดียวกันหมดคืออินโทรเรียกความสนใจท่อนแรกเบาๆเก็บแรงท่อนฮุกระเบิดกลุ่มแล้วค่อยมีท่อนโซโล่กีตาร์เป็นจุดสูงสุดก่อนกลับมาฮุกปิด
ถ้าเล่นเต็มเพลงใช้เวลา 4-5 นาที เพราะฉะนั้น 90 วินาทีมันไม่ใช่แค่ตัดให้สั้นลง มันคือการบังคับให้รื้อโครงบ้านใหม่ทั้งหลัง เนเน่จะเจอทางเลือกที่โหดร้ายอยู่ 3 ทาง ทางแรกคือตัดท่อนปูอารมณ์ทิ้ง เปิดมาระเบิดกรูมเลย ได้ใจคนดูมือถือแต่เสียมิติของเพลง ทางที่ 2 คือเก็บท่อนปูไว้แต่ตัดโซโล่กีตาร์ทิ้ง ซึ่งเท่ากับตัดอาวุธที่ดีที่สุดของตัวเองทิ้ง ทางที่ 3 คือย่อทุกอย่างให้เหลือครึ่งเดียว ซึ่งเสี่ยงที่สุดเพราะอาจจะได้ของที่ไม่สุดสักอย่าง มีความเป็นไปได้สูงว่าทีมงานจะเลือกทางที่ 1 ครับ คือย้ายจุดพีคของเพลงมาไว้ในข้างหน้าเลย เอาท่อนดีคนจำได้ที่สุดวางไว้ใน 10 วินาทีแรก แล้วเก็บท่อนโซโล่สั้น ไว้เป็นหมัดปิดท้ายก่อนหมดเวลา พูดง่ายๆ คือเปลี่ยนจากการเล่าเรื่องแบบมีต้นกลางจบ มาเป็นการยัดไฮไลท์ 2 อันไว้หัวกับท้าย แล้วเอาส่วนกลางทิ้งถังขยะไปเลย มันคือการเล่นเพลงแบบตัดคลิป ส่วนเรื่องการเลือกเพลงในข่าวมีการพูดถึงว่าชาวเน็ตเสนอเพลงคลาสสิกอย่าง Creep Sweet Child of Mine หรือ Bohemian Rhapsody มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างของที่หนูอยากเล่นกับของที่ป้าที่บ้านกดโหวตหลักการที่ทีมของเธอน่าจะยึดคือเพลงต้องเป็นเพลงที่คนอเมริกันวัย 40 ขึ้นไปฟังแล้วร้องตามได้ทันทีเพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีเวลานั่งกดโหวตมากที่สุดแต่ต้องเป็นเพลงที่มีช่องให้เธอเสียฝีมือลงไปได้อย่างน้อย1ช่องเพลงยุค 80 ถึง 90 ที่มีอินโทรกีตาร์เป็นเอกลักษณ์คือกลุ่มเพลงที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเธอส่วนเพลงเมทัลหนักๆที่เธอถนัดจริงๆนั้นเก็บไว้เล่นตอนเข้ารอบลึกๆที่คนดูรู้จักเธอแล้วจะปลอดภัยกว่าเพราะการเล่นของหนักตั้งแต่ยกแรกกับคนดูหมู่มากมันเสี่ยงจะได้เสียงปรบมือแต่ไม่ได้เสียงโหวตครับต่อมาเรื่อง backing track กับวงดนตรีสดต้องอธิบายให้คนที่ไม่ได้เล่นดนตรีฟังก่อนว่า backing track คือเสียงดนตรีที่อัดไว้ล่วงหน้าเปิดคลอไปพร้อมกับที่คนบนเวทีเล่นสดเช่นเสียงกลองเสียงเบสเสียงคีย์บอร์ดที่ไม่มีคนเล่นจริงบนเวทีวงระดับตำนานหลายวงยอมรับเองว่าใช้ขณะที่นักร้องและมือกีตาร์รุ่นเก่าหลายคนออกมาด่าเรื่องนี้แรงมากมีมือกีตาร์วงร็อกอเมริกันคนหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่าวงร็อก 90% มีเสียงอัดไว้ล่วงหน้าปนอยู่ทั้งนั้นเรื่องนี้จะกลายเป็นดาบสองคมของเธอในรอบสดถ้ารายการจัดให้เธอเล่นกับวงเต็มวงบนเวทีข้อดีคือเสียงจะแน่นอลังการดูเป็นคอนเสิร์ตจริงแต่ข้อเสียคือคนดูจะแยกไม่ออกว่าเสียงไหนคือเธอเสียงไหนคือคนอื่นพูดง่ายๆคือฝีมือของเธอจะถูกกลบด้วยความอลังการที่รายการเติมให้ในทางกลับกันถ้าเธอยืนคนเดียวแบบตอนออดิชั่นกับตอนรอบตัดตัวเสียงอาจจะบางกว่าแต่ทุกคนจะเห็นชัดเจนว่าเสียงทุกเสียงออกมาจากมือกับปากของเด็กคนนี้คนเดียวและตรงนี้แหละคือจุดแข็งที่แท้จริงของเธอเพราะสิ่งที่สื่อดนตรีต่างประเทศชมกันมากที่สุดในเพลง Hysteria คือการที่เธอเอาเส้นเสียงของกีตาร์กับเส้นเสียงของเบสมาถักรวมกันในกีตาร์ตัวเดียวแล้วยังร้องไปได้ด้วยนั่นแปลว่าเธอเป็นคนประเภทที่ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งน่าทึ่งเป็นไปได้ว่าทีมงานจะไม่เอาวงใหญ่ไปยืนล้อมเธอเพราะการเอาวงมาช่วยเหมือนเอาคน4 คนมาช่วยยกของที่เจ้าตัวยกคนเดียวได้อยู่แล้วคนดูจะไม่รู้เลยว่าของมันหนักปิดท้ายด้วยของที่ต้องจับตากันต่อรอบก่อนรองชนะเลิศเริ่มวันที่ 18 สิงหาคมตามเวลาสหรัฐ ผู้เข้าแข่งขัน 44 ชุดจะถูกแบ่งเป็น 4 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 11 ชุด และในแต่ละสัปดาห์จะมีคนได้เข้ารอบชิงเพียงไม่กี่ชุด โดยกรรมการยังมีสิทธิ์กดปุ่มทองส่งตรงเข้ารอบชิงได้อีก 1 ชุดต่อสัปดาห์ ส่วนคนที่คะแนนอยู่กลางๆต้องมาลุ้นปุ่มช่วยชีวิตกันอีกที ซึ่งซีซั่นนี้เปลี่ยนชื่อสปอนเซอร์ไปแล้ว และปีนี้มีการเพิ่มรายการประกาศผลความยาว 1 ชั่วโมงในคืนวันพุธเข้ามาด้วย เงินรางวัลยังเท่าเดิมคือ$1 ล้านหรือราว 33 ล้านบาทตามค่าเงินตอนนี้ที่ราว 33 บาทต่อดอลลาร์ซึ่งถ้ารับเป็นเงินก้อนทันทีจะเหลือราว 10 ล้านบาทบวกกับการได้เป็นโชว์หลักที่ลาสเวกัสสิ่งที่ยังไม่รู้และต้องรอคือเนเน่จะถูกจัดลงสัปดาห์ไหนคิวที่เท่าไหร่และจะเลือกเพลงอะไรรวมถึงยังไม่มีการยืนยันว่าไซมอนคาร์เวลซึ่งไม่ได้อยู่ในห้องร่อมตัดตัวของเธอจะพูดอะไรเมื่อได้เห็นเธออีกครั้งบนเวทีสดและวงมิวส์เจ้าของเพลงก็ยังไม่มีการโพสต์เพิ่มเติมจากที่แชร์ลงสตอรี่ไปแล้วส่วนเรื่องมิสเตอร์บีสต์นั้นที่ยืนยันได้คือเสียงในสายโทรศัพท์ของคืนวันที่ 11ส่วนที่เกินกว่านั้นยังไม่มีการยืนยัน